สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by เตินนะคะวันนี้เตินนำบทความที่เกี่ยวกับคำว่าอย่างไรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเวลาที่หลายคนนั้นต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือใช้กฎแรงดึงดูดหรือทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วติดกับดักคำว่าอย่างไรมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นไม่ลงมือทำหรือเป็นสาเหตุให้เราไม่กล้าฝันในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาเวลาที่เราต้องการเป้าหมายหรือสิ่งต่างๆที่เราต้องการนั้นเราจะเกิดความคิดและความรู้สึกด้านลบเกิดขึ้นเสมอในบางครั้งและมันทำให้เราหยุดและสิ่งที่ทำให้เราหยุดอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าอย่างไรมันทำให้เรานั้นไม่กล้าที่จะไปต่อและสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องให้ความคิดและความรู้สึกที่เป็นในความคิดด้านบวกเท่านั้นถึงจะทำให้เราเกิดการลงมือทำและแน่นอนค่ะวันนี้คำว่าอย่างไรนั้นมันสำคัญกับเราอย่างไรเตินจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายหรือพูดง่ายๆว่าคุณต้องการไปทำอะไรบางอย่างคุณก็จะเกิดคำถามที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่าฉันจะทำมันอย่างไรแน่นอนค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่คุณถามแต่จงระวังเพราะมันจะเป็นกับดักที่สำคัญที่ทำให้คุณหยุดเพราะเมื่อคุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรคุณลองสังเกตวิธีการว่าฉันจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรฉันจะทำให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นจริงได้อย่างไรคุณลองสังเกตตัวเองว่าถ้าคุณถามคำถามเหล่านี้แล้วคุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่คุณถามถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าเป้าหมายหรือความฝันของคุณมันเป็นไปไม่ได้เพราะคุณถามคำว่าอย่างไรคุณก็อาจจะลดความฝันของคุณลงหรือค้นหาวิธีถูกต้องไหมคะและแน่นอนค่ะคุณจะอยากล้มเลิกในบางครั้งเพราะคุณถามคำว่าอย่างไรเช่นถ้าคุณต้องการไปที่นั่นที่นี่หรือคุณต้องการให้อะไรเกิดขึ้นมันจะเกิดความฝันของคุณเมื่อคุณต้องการให้อะไรมันเกิดขึ้นเมื่อคุณมีความรู้สึกมันจะทำให้คุณรู้สึกท้อและสิ้นหวังได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจแต่คำว่าจะทำอย่างไรมันจะหยุดการผลักดันของคุณมันจะหยุดให้คุณกับดักอีกกับดักหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นกำจัดตัวเราเองว่าเราจะหาวิธีการหรือวิธีได้อย่างไรมันจะทำให้คุณนั้นมุ่งหาว่าจะต้องทำแต่อย่างไรมันจึงทำให้เรานั้นเกิดความท้อได้คุณต้องตั้งใจและลืมคำว่าอย่างไรไปก่อนแต่จงใส่ใจกับคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่กับเป้าหมายของคุณใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่กับเป้าหมายของคุณอย่าไปสนใจคำว่าอย่างไรเพราะในไม่ช้าวิธีการมันจะมาเองคุณยิ่งชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรก่อนอันดับแรกเพราะเมื่อคุณต้องการอะไรก่อนคุณต้องการกับใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่โดยไม่ต้องสนว่ามันจะมาอย่างไรมันจะทำแบบไหนหน้าที่ของคุณคือยึดภาพมโนภาพจินตนาการความฝันและความปรารถนาเป้าหมายของคุณเอาไว้ใส่รายละเอียดที่คุณต้องการมากที่สุดว่าคุณต้องการสิ่งนั้นที่ไหนใครอะไรเมื่อไหร่ตัดคำว่าอย่างไรออกเพราะเมื่อเราถามว่าฉันจะทำได้อย่างไรมันเกิดข้อจำกัดกับตัวเองขึ้นมาทันทีแม้กระทั่งเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังใช้คำถามนี้เป็นคำถามในการตั้งให้คุณนั้นลงมือทำหรือดึงดูดสิ่งต่างๆหรือเปล่าเคล็ดลับนี้หลายคนอาจจะพลาดและทำให้ตัวเองตั้งคำถามว่าอย่างไรอย่างไรเช่นคุณจะหาเงิน 10,000 หรือ1 ล้านได้อย่างไรอย่างไรมันอาจจะทำให้คุณจำกัดเพราะฉะนั้นคุณลองเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้โดยใช้วิธีการเปลี่ยนแค่จงเลือกเป้าหมายของคุณมาและถามว่าใครจะเป็นคนที่ทำให้คุณได้เป้าหมายนี้และอะไรจะทำให้คุณได้ทำหรือได้เป้าหมายนี้ที่ไหนมันเป็นสถานที่ไหนและเมื่อไหร่โดยตัดคำว่าอย่างไรออกจากนั้นให้คุณใส่รายละเอียดและคุณสังเกตความรู้สึกตัวเองในแง่ลบที่มันเกิดขึ้นถ้ามันมีความรู้สึกในแง่ลบว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือท้อให้คุณเปลี่ยนมันทันทีและใส่ความรู้สึกที่ดีอย่างมีสติอย่างจงใจเข้าไปแล้วถามว่าทำไมถึงต้องการความปรารถนานั้นทำไมคุณถึงต้องการเป้าหมายนั้นถามตัวเองว่าคุณต้องการสิ่งนั้นเพราะอะไรแล้วคุณใส่รายละเอียดชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองตรวจสอบว่าคุณต้องการมันจริงๆไหมถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วเพ่ง
ความสนใจไปที่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นและคุณไม่ต้องสนว่ามันจะมาแบบไหนนั่นคือเคล็ดลับที่ใช้ในการทำให้เรานั้นเลือกในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาในการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดและเป้าหมายของเราและบางทีเวลาที่คุณต้องการทำสิ่งต่างๆนั้นคุณยากที่จะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีเหลือเฟือคนส่วนใหญ่ก็จะถูกปรับแต่ว่าคนนั้นได้ไม่กี่คนคนนี้ผ่านไม่กี่คนคนที่ได้สิ่งที่เขาต้องการนั้นมีไม่กี่คนมันจึงจำกัดเราในด้านของความเชื่อว่าเราอาจจะเชื่อถ้าคุณยังมี mindset หรือมีความเชื่อนี้อยู่จงเปลี่ยนมันและจงเชื่อว่าสิ่งไหนทุกสิ่งที่คุณต้องการมันสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ดังนั้นเราจงเชื่อว่าทุกอย่างนั้นอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือแม้กระทั่งตั้งแต่ความคิดของเราความเชื่อของเราการกระทำของเราทุกอย่างนั้นสมบูรณ์มันลื่นไหลมันเหลือเฟือมันเป็นธรรมชาติที่มากมายให้คุณเข้าใจ mindset นี้ก่อนเพราะถ้าเมื่อเราเข้าใจ mindset นี้มันจะทำให้เรานั้นเป็นคนมั่นใจเพิ่มมากขึ้นและเตือนนำ4ประโยคที่จะทำให้คุณนั้นใช้พูดกับตัวเองเพื่อสร้างความมั่นใจยืนยันว่าคุณนั้นสามารถทำและมีและเป็นได้ในเป้าหมายของคุณคุณลองเขียนประโยคเหล่านี้ใส่ในสมุดหรือกระดาษของคุณแล้วคุณพูดประจำอยู่เสมอเน้นว่าใส่ความรู้สึกเข้าไปให้คุณรู้สึกจริงๆสัก4ประโยคคุณอาจจะเปลี่ยนประโยคนี้ก็ได้แต่เติมจะพูดประโยคนี้เพื่อให้คุณนั้นเกิดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นฉันเป็นสุขฉันมีความสุขมากฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเงินได้ลงทุนงอกเงยและได้แบ่งปันให้กับผู้คนฉันเป็นสุขฉันมีความสุขมากฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินไหลเข้ามาสู่ฉันอย่างง่ายดายอย่างมากมายโดยไม่ต้องออกแรงฉันมีความสุขฉันเป็นสุขมากฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในทุกสิ่งที่ฉันทำฉันรู้สึกเป็นสุขฉันมีความสุขมากรู้สึกขอบคุณมากที่ฉันได้โอบกอดความอุดมสมบูรณ์ที่มากมายความอุดมสมบูรณ์ก็รักฉันเช่นกันฉันมีความสุขลองกล่าวประโยคเหล่านี้ซ้ำๆทุกวันด้วยความเชื่อมั่นและความเชื่อถืออย่างแรงกล้าว่าทุกคำพูดที่คุณพูดออกมาคุณกล่าวมันด้วยความรู้สึกและคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณได้ตอนแรกคุณอาจจะยังไม่เชื่อแต่คุณลองปฏิบัติตามพูดประโยคเหล่านี้สัก1เดือนหรือ 3-4 ครั้งหรือต่อไปจนกลายเป็นนิสัยเพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณมันเกิดความเชื่อเพื่อยืนยันตัดความเชื่อที่เคยบอกว่าโลกนี้มันขาดแคลนโลกนี้มันไม่มีเพียงพอทิ้งไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีเหลือเฟือสำหรับทุกคนและคุณจะต้องใช้ความพยายามในการเปลี่ยนจิตใจของคุณจากความขาดแคลนก่อนให้เป็นความอุดมสมบูรณ์คุณถึงจะคู่ควรถ้ายังมีความเชื่อว่าสิ่งไหนมันมีจำกัดมันไม่ได้มีเหลือเฟือมันไม่ได้มีมากมายมันจะทำให้คุณรู้สึกขาดแคลนสภาวะจิตใจของคุณเป็นสิ่งสำคัญคุณทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะที่มีเหลือเฟือคุณไม่คิดว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นได้ถ้าคุณไม่รู้สึกสภาวะจิตใจที่คู่ควรก่อนนั่นคือเคล็ดลับที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่เตือนเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่กำลังใช้กฎแรงดึงดูดหรือต้องการให้ตัวเองนั้นได้เป้าหมายสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ช่วยให้คุณฝึกฝนได้สำหรับวันนี้เตือนก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ